ตัวนี้ อันไหนนะอินดี้เอาไหมลูก เชือกขุดอะตัวเชือกขุดอะเอาไหมอินดี้เอาไหมเอาไหมเอาชุดหมาไหมไซส์อินดี้อะไรน่าจะได้สีนี้กับสีนี้ยุ่งแล้วเหรอเก่งจังเลยชอบไหมคะชอบค่ะไปกินไอติม สนุกไหมจะไปกินไอติมค่ะไปไหนนะคะ ค่ะ กินไอติมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะปากกาปากกาใช่ไหมครับโอ้จะซื้อปากกาเหรองั้นต้องใช้ดินสอดีกว่าไหมทำไมอ่ะหรอ15 ไม้ค่ะปันยากิที่มันเป็นปลาที่มีกินอ่ะเอาไส้ถั่วแดงค่ะชิ้นนึงเอาลูกเกดเหรอเอากันเอาลูกเกดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกุ้งหมูด้วยสวัสดีค่ะอีกนานไหมคะงั้นเดี๋ยวเดินมาได้ไหมโอเคไปซื้อต่อ ไปซื้ออย่างอื่นก่อนยังไม่ได้กินเลยค่ะต้องรอมันค่ะแต่ก็อร่อยค่ะมากินทุกทีค่ะอร่อยค่ะหลับไปแล้วหนึ่งหมดฤทธิ์ไปแล้ว